สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง3สัญญาณอันตรายเสี่ยงออฟฟิศซินโดรมชีวิตคนวัยทำงานโดยเฉพาะพนักงานออฟฟิศที่ต้องนั่งหน้าคอมนานๆนอกจากจะต้องใช้สายตาและสมองในการคิดงานแล้วกับต้องมีความเสี่ยงเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมเพิ่มขึ้นด้วยถ้าใครยังไม่รู้ว่าเจ้าโรคนี้คืออะไรมีสัญญาณเสี่ยงอย่างไรบ้างโรคออฟฟิศซินโดรมคืออะไรเป็นภาวะที่พบมากในวัยทำงานเนื่องจากการนั่งทำงานนานหลายชั่วโมงไม่ได้เคลื่อนไหวร่างกายมากนักรวมทั้งเคลื่อนไหวไม่ถูกลักษณะเช่นนั่งหลังงอเดินห่อไหล่ไม่ยืดตัวเป็นระยะเวลานานทำให้เริ่มมีอาการเมื่อยตามไหล่บ่าหลังและข้อมือจนอาจกลายเป็นเรื้อรังได้นอกจากนี้แล้วสภาพแวดล้อมในที่ทำงานพวกโต๊ะเก้าอี้ก็มีผลต่อการเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมเช่นกันเพราะบางที่ความสูงของโต๊ะเก้าอี้และโต๊ะไม่เหมาะสมกันโต๊ะสูงกว่าเก้าอี้นิดเดียวทำให้ต้องนั่งก้มหลังงอหลังทำงานยิ่งต้องทำงานทุกวันไม่น่าแปลกใจเลยที่จะเป็นโรคออฟฟิศซินโดรม3สัญญาณเสี่ยงเป็นโรคออฟฟิศซินโดรม 1. มือชานิ้วล็อกอินอักเสบเกิดจากการที่มือและนิ้วของเราอยู่ในลักษณะเดิมเป็นเวลานานนั่นคือการจับเมาส์ในที่ทำงานหน้าจอแต่ละวันของเราต้องทำงานอยู่หลายชั่วโมงกว่าจะถึงพักเที่ยงหรือเลิกงานติดต่อกันทุกๆวันทำให้กล้ามเนื้อกดทับเส้นประสาทและเส้นเอ็นจนอักเสบจึงเกิดอาการมือชานิ้วล็อกเอ็นอักเสบขึ้นได้ 2. ปวดหัวเรื้อรังไมเกรนชีวิตการทำงานย่อมไม่ได้ราบรื่นอยู่ตลอดเวลาอาจมีความเครียดเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งไม่ว่าจากงานหรือสภาพแวดล้อมความเครียดมีผลต่อไมเกรนอย่างมากรวมทั้งเรื่องการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอความร้อนแสงแดดการขาดฮอร์โมนบางชนิดอาจรู้สึกมีอาการปวดขมับด้านหน้าศีรษะให้รู้ไว้เลยว่าคุณมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคไมเกรน 3. ปวดหลังเรื้อรังถือเป็นปัญหาที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้มากกว่าข้ออื่นๆเพราะการนั่งทำงานนานๆย่อมทำให้เกิดอาการล้าเมื่อยจากตอนแรกที่นั่งตัวตรงหลังตรงเมื่อเวลาผ่านไปคุณอาจเริ่มงอหลังลงมาโดยไม่รู้ตัวและเมื่อนั่งหลังงอหลังค่อมเป็นเวลานานๆติดต่อกันวันแล้ววันเล่าก็จะส่งผลให้กล้ามเนื้อบริเวณคอสะบักเกร็งอยู่ตลอดเวลาจึงเกิดอาการปวดหลังเรื้อรังสำหรับวันนี้